เดี๋ยวผมนี่ไปไปยังไม่ใช่ถุงยางนะครับ เอากลับไปบ้านนี่เคยโดนเมียถามเลยนะครับไหวก่อยที่ไหวก่อยว่าผมจะกูขอถุงยางเห็นมั้งนี่บาดเลยมั้ยเอาเก็บ ไปเล่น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 แล้วไปเล่นตามเลยแล้วนิดเดียวก็ไม่ได้ไม่ต้องเปิดมัน ไปขอเงินมาสั่งไม่ต้องกินไม่กินผมไม่ต้องเลย อันนั้นใส่ไปมันจะเป็นอะไรผมไปไหม หนาตึบ